ถนนอีกฝั่งนึงไหมครับไปแค่เดินเองนะเป็นสตอรี่เฉยไม่เป็นไรหรอกเจอกันวิวเลยเหรอ7 คดอีกไกลไหมครับแยกก็ทีซ้ายมือจะเป็นร้านค้าขายก๋วยเตี๋ยวเราออกมานี่ก็มีหลังคาเป็นหญ้าแฝกจำที่ซ้ายมือพอเราไปเจอแยกปุ๊บซ้ายมือเนี่ยเขาจะขายพวกก๋วยเตี๋ยวหรือขายอะไรที่เป็นหญ้าแฝกนะเราออกขวาตามถนนเรื่อยๆแล้วเราก็ไปตามอันนี้ขึ้นไปได้ไหมครับอันนี้ขึ้นไปได้ไอ้เป็นใช่ครับใช่ครับจะเป็นอีกที่นะครับถ้าจะปิดแล้วล่ะเขาปิดกี่โมงเพราะว่าถ้าวันเต็มก่อนครับโอ้เลยครับลองไปดูก่อนก็ได้ไปทางไหนครับพี่มาจากสภาพหรือว่าบรรณาผมมาจากฝั่งเนี้ยสามบรรณาใช่ไหมครับที่นี่ออกไปนี่เลี้ยวขวาครับไปจากนี้ไป3 แยกแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีนึงจะมีอ่างน้ำเราเรียกอ่างน้ำขึ้นไปมันจะมีด่านอยู่ครับครับขอบคุณครับ